สวัสดีค่ะวิไลพร อิทธิวิรุณค่ะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดูแลส่วนงานให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนค่ะหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Climate Change and Sustainability Service ค่ะความยั่งยืนคือการที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งค่ะจะดำเนินงานได้อย่างดีนะคะในอนาคตเนาะซึ่งในมุมขององค์กรธุรกิจค่ะการดำเนินงานอย่างยั่งยืนก็คือการที่ธุรกิจเองยังคงประกอบธุรกิจแล้วก็มีผลการดำเนินงานหรือว่ามีผลกำไรนะคะเพราะฉะนั้นตัวแปรทางเศรษฐกิจก็ยังคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการที่บริษัทหรือว่าองค์กรธุรกิจเนี่ยจะพิจารณาในเรื่องของความยั่งยืนอย่างไรก็ตามบริบทของโลกเราปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะนะคะในการเจริญเติบโตขององค์กรธุรกิจในมุมหนึ่งทำให้คุณภาพชีวิตของคนโดยรวมดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็จะทำให้เกิดในเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะหรือว่ามีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในปริมาณที่มากอย่างเช่นเรามีการใช้ในเรื่องของพลังงานฟอสซิลนะคะไม่ว่าจะเป็นถ่านหินหรือน้ำมันที่ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศในปริมาณที่สูงเกินไปอุณหภูมิของโลกร้อนขึ้นแล้วก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่าเป็นภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะโลกรวนอย่างเช่นน้ำท่วมนะคะที่มากขึ้นในปัจจุบันค่ะนอกเหนือจากนั้นค่ะการดำเนินธุรกิจของเราเองเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของการใช้แรงงานที่ไม่เป็นธรรมนะคะหรือการที่ไม่ได้พิจารณาในเชิงของสิทธิของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นในบริบทของโลกปัจจุบันผู้มีส่วนได้เสียนะคะในองค์กรธุรกิจเองไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นนะคะหรือว่าตัวผู้บริโภคเองเนี่ยมีความคาดหวังแล้วก็ความต้องการให้บริษัทหรือว่าองค์กรธุรกิจเนี่ยค่ะให้ความสำคัญนะคะในบริบทในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสังคมแล้วก็รวมถึงธรรมาภิบาลหรือว่าที่เรารู้จักกันในเรื่องของ ESG นะคะ Environment Social แล้วก็ Governance นำเข้ามาขับเคลื่อนในเชิงกลยุทธ์เพื่อการดำเนินธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตเพิ่มมากขึ้นค่ะในกระแสของโลกปัจจุบันค่ะที่มีความคาดหวังจากผู้มีส่วนได้เสียกับธุรกิจในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นนักลงทุนลูกค้าหรือผู้บริโภคเองแล้วก็รวมถึงตัวพนักงานในองค์กรเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะคะหรือจริงๆแล้วน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยกับบริษัทธุรกิจที่เราจะไม่พิจารณาในเรื่องของ ESG ในการดำเนินกลยุทธ์ทางธุรกิจในบริบททางด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะประเทศไทยเราลงนามในข้อผูกพันตามพันธสัญญาปารีสนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะเพื่อช่วยในเรื่องของอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงเกินกว่า 1.5 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นพันธสัญญาในระดับประเทศก็คงจะถูกผลักดันลงมาสู่องค์กรหรือว่าหน่วยงานธุรกิจต่างๆที่เราก็คงจะต้องมีกิจกรรมต่างๆในการช่วยเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนะคะเพราะฉะนั้นในบริบทของสิ่งแวดล้อมนะคะหรือตัว E เนี่ยก็คงจะต้องเข้ามาพิจารณาเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนกิจกรรมหรือว่ากลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจนะคะในมิติของสังคมนะคะการส่งสัญญาณจากผู้บริโภครวมถึงพนักงานขององค์กรที่จะต้องมีความใส่ใจในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิแรงงานสำหรับธุรกิจที่มีการใช้แรงงานจำนวนมากนะคะหรือสิทธิของผู้บริโภคในธุรกิจที่ลูกค้าเองอาจจะเป็นผู้บริโภคโดยตรงรวมถึงอีกหนึ่งแรงผลักดันที่สำคัญก็คือในเรื่องของภาคการเงินนะคะหรือว่านักลงทุนต่างๆเองเนี่ยก็พิจารณานะคะที่จะลงทุนหรือว่าให้เงินกู้กับบริษัทธุรกิจที่ใส่ใจในเรื่องของ ESG หรือว่านำ ESG เนี่ยมาเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การขับเคลื่อนธุรกิจเพราะฉะนั้นด้วยบริบททั้งหลายนะคะก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยที่บริษัทธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยจะไม่คำนึงถึงเรื่องของ ESG ในการขับเคลื่อนหรือในการดำเนินกลยุทธ์ของธุรกิจนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเนื่องจากเราพูดถึงเรื่อง ESG เนี่ยมันมีปัจจัยนะคะหรือหัวข้อที่จะต้องคำนึงถึงเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะคะบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยก็คงจะต้องพิจารณานะคะผ่านวิธีการที่เราเรียกว่า materiality assessment นะคะหรือการพิจารณาหัวข้อสำคัญในเรื่องของ ESG ที่จะส่งผลกระทบเชิงบวกหรือว่าผลกระทบอย่างมากกับองค์กรนะคะเพื่อพิจารณาดำเนินหัวข้อหรือว่ากลยุทธ์ด้าน ESG ที่มีผลสำคัญแล้วก็มีความสัมพันธ์กับการดำเนินธุรกิจของเราค่ะ